พระโสนาเถรีเอตทัคคะในฝ่ายผู้ปรารภความเพียรพระโสนาเถรีเกิดในตระกูลเศรษฐีในเมืองสาวัตถีได้ชื่อว่าโสนาเมื่อเจริญวัยแล้วได้มีคู่ครองที่มีฐานะเสมอกันอยู่ร่วมกันมาจนมีบุตร7 คนมีธิดา7 คนเมื่อบุตรธิดาทั้งหลายเจริญวัยแล้วได้แต่งงานมีคู่ครองเรือนแยกย้ายกันออกไปอยู่ตามลำพังต่างก็มีฐานะความเป็นอยู่สุขสบายตามสมควรแก่อัตภาพคฤหัสถ์วิสัยต่อมาสามีของนางถึงแก่กรรมลงนางได้ปกครองดูแลทรัพย์สมบัติทั้งหมดโดยยังไม่ได้จัดสรรแบ่งปันให้แก่บุตรธิดาเลยและต่อมาบุตรธิดาเหล่านั้นได้พากันพูดกับนางบ่อยๆว่าคุณแม่บิดาของพวกข้าพเจ้าก็ตายไปแล้วทรัพย์สมบัติเหล่านี้แม่จะเก็บเอาไว้ทำไมหรือแม่เกรงว่าพวกเราทั้ง14 คนนี้จะเลี้ยงแม่ไม่ได้นางโสนาได้ฟังคำของลูกๆออกมาพูดกันบ่อยๆก็คิดว่าเมื่อเราแบ่งทรัพย์สมบัติให้แล้วลูกๆก็คงจะเลี้ยงดูเราให้มีความสุขได้ไม่ต้องลำบากเมื่อคิดอย่างนี้แล้วนางก็แบ่งทรัพย์สมบัติให้แก่ลูกชายและหญิงทั้ง14 คนคนละเท่าๆกันแล้วนางก็ไปอยู่อาศัยกับลูกชายคนโตเมื่อไปอยู่ใหม่ๆก็ได้รับการปฏิบัติดูแลอย่างดีแต่เมื่อนานไปลูกสะใภ้ก็เริ่มมีความรังเกียจพูดจาเสียดสีขึ้นวันละเล็กวันละน้อยพร้อมทั้งไปยุแย่ให้สามีรังเกียจแม่ของตนเมื่อพูดบ่อยๆเข้าสามีก็คล้อยตามด้วยจนกระทั่งวันหนึ่งลูกสะใภ้ได้พูดกับนางว่าคุณแม่ความจริงแม่ก็มีลูกชายลูกหญิงตั้งหลายคนทรัพย์สมบัติทั้งหลายแม่ก็แบ่งให้เท่าๆกันมิใช่ว่าฉันจะได้2 ส่วนมากกว่าคนอื่นๆแต่ทำไมแม่จึงมาอยู่มากินแต่ที่บ้านฉันคนเดียวเท่านั้นแม่ไม่รู้จักทางไปบ้านลูกคนอื่นเลยหรือนางโสนาได้ฟังคำของลูกสะใภ้แล้วอีกทั้งลูกชายก็ดูท่าทีจะคล้อยตามภรรยาของตนนางจึงจำใจห่อของใช้ส่วนตัวไปอาศัยลูกคนต่อๆไปและเหตุการณ์ก็เป็นไปในทำนองเดียวกันนางไม่สามารถจะพึ่งพาอาศัยลูกชายและลูกหญิงทั้ง14 คนนั้นได้จึงคิดว่าจะมีประโยชน์อะไรกับการอาศัยลูกเหล่านี้เราไปบวชเป็นภิกษุณีจะดีกว่านางโสนาได้ไปยังสำนักภิกษุณีสงฆ์ขอบรรพชาอุปสมบทเป็นภิกษุณีเพราะความที่นางเป็นผู้มีลูกมาจึงได้ชื่อว่าพหุปติกาเถรีนางเองก็คิดว่าเราบวชในวัยชราไม่ควรที่จะอยู่ด้วยความประมาทจึงได้ช่วยนางภิกษุณีทั้งหลายทำวัดปฏิบัติตามกิจของภิกษุณีสงฆ์แต่เพราะความเป็นผู้บวชใหม่และอยู่ในวัยชราจึงทำกิจบกพร่องนางภิกษุณีทั้งหลายจึงกระทำทันตกรรมลงโทษแก่เธอโดยให้เธอทำหน้าที่ต้มน้ำอุ่นให้ภิกษุณีทั้งหลายสงฆ์ทั้งเช้าและเย็นเป็นประจำบุตรธิดาของเธอได้มาเห็นก็พากันพูดจาเยาะเย้ย
จนเธอรู้สึกสลดใจวันหนึ่งพระโสนาเถรีได้ไปตักฟืนและตักน้ำมาไว้ในโรงครัวแต่ยังไม่ได้ก่อไฟพระเถรีก็คิดว่าเราไม่ควรประมาทควรจะอาศัยเวลาและสถานที่อันสงบสงัดนี้บำเพ็ญสมณธรรมทั้งกลางวันและกลางคืนคิดดังนี้แล้วก็ได้พิจารณาอาการ32ท่องบนภาวนาไปเดินจงกรมไปโดยยึดเสาโรงครัวเป็นแกนกลางเดินวนรอบเสาสำรวมจิตเจริญวิปัสสนาขณะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาประทับอยู่ในคันธกุฏีทรงทราบด้วยพระญาณจึงทรงเปล่งอุทานพระโอภาสรัศมีปานประหนึ่งว่าประทับอยู่ตรงหน้าพระเถรีนั้นแล้วตรัสสอนว่าดูก่อนนะพหุปุตติกาชีวิตความเป็นอยู่เพียงวันเดียวครู่เดียวของผู้ที่เห็นธรรมอันสูงสุดที่เราได้แสดงแล้วดีกว่าประเสริฐกว่าชีวิตความเป็นอยู่ตั้ง100 ปีของผู้ไม่มีธรรมพอสิ้นสุดพุทธดำรัสพระเถรีก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายและเมื่อสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วจึงคิดว่าเมื่อภิกษุณีเหล่านั้นมาเพื่อต้องการน้ำอุ่นไม่ทันได้ใคร่ครวญก็จะพูดล่วงเกินดูหมิ่นเราเหมือนก่อนเราควรทำอะไรพอเห็นที่สังเกตให้พวกเขากำหนดรู้สักอย่างหนึ่งแล้วนางก็ยกภาชนะต้มน้ำขึ้นตั้งบนเตาไฟแต่ไม่ได้ก่อไฟเพียงแต่ใส่ฟืนเข้าไว้เมื่อนางภิกษุณีทั้งหลายมาที่โรงครัวเพื่อจะนำน้ำอุ่นไปสงฆ์เห็นมีแต่ภาชนะต้มน้ำอยู่บนเตาไฟแต่ไม่เห็นไฟจึงกล่าวว่าพวกเราบอกให้หญิงคนแก่คนนี้ต้มน้ำถวายภิกษุณีเพื่อนำไปสงฆ์จนบัดนี้นางก็ยังไม่ได้ใส่ไฟในเตาเลยไม่ทราบว่านางมัวทำอะไรอยู่พระโสนาเถรีจึงกล่าวว่าข้าแต่แม่เจ้าถ้าท่านทั้งหลายต้องการน้ำอุ่นไปสงฆ์ก็จงตักเอาจากภาชนะนั้นเถิดแล้วพระเถรีก็อธิษฐานเตโชธาตุทำให้น้ำอุ่นนั้นอุ่นขึ้นทันทีภิกษุณีทั้งหลายได้ฟังคำของนางแล้วก็คิดว่าคงจะมีเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นแน่จึงทดลองใช้มือจุ่มลงในภาชนะก็ทราบว่าเป็นน้ำอุ่นจึงตักเอาไปสงฆ์ทั่วกันแต่ว่าตักสักเท่าไหร่น้ำก็ยังปรากฏเต็มภาชนะอยู่เช่นเดิมภิกษุณีทั้งหลายจึงทราบชัดว่าพระเถรีนี้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วต่างก็พากันตกใจนางภิกษุณีผู้มีวัยอ่อนกว่าก็ก้มกราบแทบเท้าขอขมาโทษว่าข้าแต่พระแม่เจ้าพวกข้าพเจ้าได้พูดจาดูหมิ่นล่วงเกินท่านเพราะความเขาเบาปัญญามิได้พิจารณาให้รอบคอบตลอดกาลนานมาแล้วขอพระแม่เจ้าจงเมตตาอดโทษแก่พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดส่วนนางภิกษุณีผู้มีวัยแก่กว่าก็นั่งกระยงกล่าวขอขมาให้อดโทสานุโทษให้เช่นกันโดยขอขมาโทษด้วยคำว่าข้าแต่พระแม่เจ้า
พวกข้าพเจ้าได้พูดจาหมิ่นล่วงเกินท่านโดยมิได้พิจารณาให้รอบครอบตลอดกาลนานมาแล้วขอท่านจงเมตตาอดโทษให้พวกข้าพเจ้าด้วยเถิดตั้งแต่นั้นมาคุณงามความดีของพระโสนาเถรีก็ปรากฏเป็นที่ทราบกันทั่วไปว่าพระเถรีผู้แม้บวชในเวลาแก่เฒ่าก็ยังสามารถดำรงอยู่ในพระอรหัตผลได้ในเวลาไม่นานเพราะอาศัยความเป็นผู้ปรารภความเพียรไม่เกียจคร้านพระบรมศาสดาขณะประทับอยู่ณพระเชตวันมหาวิหารเมื่อทรงสถาปนาภิกษุณีทั้งหลายในตำแหน่งต่างๆตามลำดับแล้วอาศัยความเป็นผู้ปรารภความเพียรขยันไม่เกียจคร้านของพระเถรีนี้จึงได้ทรงสถาปนาพระนางโสนาเถรีนี้ในตำแหน่งเอตทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุณีทั้งหลายในฝ่ายผู้เป็นผู้ปรารภความเพียร